ต้อนรับเข้าสู่ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะเบิร์ตค่ะนี่ก็คือเอกชัยเจียรกุลหรือว่าน้องเบิร์ตคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์กีตาร์คลาสสิกระดับโลกนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการแล้วก็คืนนี้หวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆบ้างนะคะเบิร์ตค่ะเริ่มจากรางวัลนี้ก่อนเลยเพราะว่านี่ถือว่าเป็นรางวัลล่าสุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตด้วยหรือเปล่าคะในชีวิตแล้วก็ในโลกด้วยครับในโลกด้วยค่ะกีตาร์คลาสสิกค่ะคือเขาบอกว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่เหมือนกับแข่งขันโอลิมปิกในวงการกีตาร์คลาสสิกเลยยากที่สุดครับแล้วเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะอันนี้ภูมิใจมากๆกับรางวัลชื่อย่อเป็น GFA ก็คือ Guitar Foundation of America อันนี้เป็นชื่อการแข่งขัน International Concert Artist Competition ก็คือได้รางวัลชนะเลิศมาครับของปีล่าสุดปี 2014สุดยอดมากครับแล้วนี่ก็คือคนไทยคนแรกที่ไปสร้างประวัติศาสตร์ให้เขาจารึกชื่อคนไทยนายเอกชัยเจียรกุลครับผมแล้วที่ภูมิใจมากๆคือเป็นคนเอเชียคนแรกที่ได้รางวัลญี่ปุ่นจีนก็ไม่เคยมีเลยไม่เคยครับเข้ารอบชิงทุกปีแต่ว่าไม่มีใครได้ที่หนึ่งสุดยอดประเทศไทยของเราได้ที่หนึ่งมาแล้วค่ะนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของความฝันของหนุ่มน้อยคนนี้นะคะดิฉันพบน้องเบิร์ตตั้งแต่10 กว่าปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะตั้งแต่ตอนที่เริ่มเรียนกีตาร์คลาสสิกอย่างจริงจังแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆฝึกซ้อมตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วก็ฝ่าฟันอะไรต่างๆมากมายเลยทีเดียวขอพักสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวมานั่งเปิดใจน้องเบิร์ตกันแล้วก็แสดงความดีใจกันสั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วกว่าจะมาถึงวันนี้คุณเอกชัยหรือว่าน้องเบิร์ตของดิฉันเนี่ยฝ่าฟันอะไรมามากมายเหลือเกินนะคะกว่าเขาจะได้เป็นนักกีตาร์คลาสสิกระดับโลกใครที่อยากเดินตามความฝันอย่างนี้บ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะกีตาร์คลาสสิกระดับโลกคนไทยซึ่งก็เป็นคนหนุ่มอายุยังน้อยยังเดินทางบนเส้นทางสายนี้อีกไกลเลยนะคะที่ผ่านมาเขาคว้ารางวัลมาแล้วมากมายนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้บรรเลงกีตาร์คลาสสิกในงานวาระสำคัญต่างๆมากมายด้วยนะคะคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขัน International Classic Guitar in Russian Style นะคะครั้งที่ 9 ที่ประเทศรัสเซียนี่ชนะคู่แข่ง25 คนใช่ไหมคะอีกรายการหนึ่งที่เยอรมนีอันนี้ได้รางวัลที่2แต่ว่าได้ผลโหวตที่คือเหมือนเป็นป๊อปปูล่าโหวตใช่ไหมคะว่าเป็นมือกีตาร์ที่เข้าแข่งขันรายการนี้และอายุน้อยที่สุดใช่ครับก็คือรางวัลนั้นที่เยอรมันเมื่อปีที่แล้วก็คือเขาได้ที่2ก็จริงแต่ว่าจะมีอีก2รางวัลคือป๊อปปูล่าโหวตแล้วก็โหวตโดยคนดูที่อายุน้อยด้วยครับก็คือแปลว่าเป็นแรงบันดาลใจเขานั่นเองใช่ครับเห็นเด็กๆมีกลุ่มเด็กมาดูแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นของเราค่ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ปีที่แล้วเองปีที่แล้วเอง26ประมาณ25-26 ค่ะแล้วก็ล่าสุดนี่แหละค่ะคว้าแชมป์ GFA Guitar Foundation of America International Concert Artist Competition นะคะซึ่งอันนี้แหละอยากจะถามมากเลยเขาบอกเป็นการแข่งขันกีตาร์ระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ยากที่สุดในโลกมันเป็นยังไงคะรางวัลนี้คือรางวัลนี้คือเป็นการแข่งขันกีตาร์สิ่งแบบว่าระดับโลกจริงๆที่ถ้าได้แชมป์นี้แล้วต้องหยุดแข่งตลอดชีวิตอ้าวนี่แปลว่าต่อไปก็ไม่แข่งละเพราะคือที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่จะเหนือกว่านี้แล้วค่ะได้รางวัลที่100 รายการแต่ไม่ได้ที่1ที่นี่ก็ไม่มีความหมายขอได้แค่ที่นี้ที่เดียว GFA นั่นแปลว่าเส้นทางฝันของมือกีตาร์คลาสสิกระดับโลกเนี่ยทุกคนจะต้องแข่งหาประสบการณ์แต่ว่าท้ายที่สุดเป้าหมายคือรางวัลนี้คือจบที่ GFA โอ้คือการที่จะเป็นนักกีตาร์มี32 ปีครับค่ะแล้วก็เป็นคนเอเชียคนแรกที่ได้รางวัลนี้เป็น1 ใน 32และเป็นคนเอเชียคนแรกคนไทยคนแรกก็คือมีความภูมิใจมากๆกับรางวัลนี้เพราะว่านอกจากรางวัลที่ได้แล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่ได้อัดแผ่นเสียงกับค่ายดัง2 ค่าย 2 แผ่นแล้วก็อีกอย่างคือทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก52 คอนเสิร์ตแล้วก็เล่นที่แคร์เนกีฮอลล์ที่นิวยอร์กด้วยค่ะล้วนแล้วแต่เป็นความฝันของนักดนตรีทุกคนด้วยนะคะการแข่งขันในแต่ละครั้งในแต่ละปีกติกามันเป็นยังไงคนมาจากทั่วโลกสักกี่คนอย่างปีนี้มีทั้งหมดประมาณ52 คนที่สมัครมาซึ่งแต่ละคนเนี่ยคือเป็นแบบว่าเก่งมากๆสุดๆแล้วคือใครมาก็ได้ที่จริงรายการนี้ถ้ามั่นใจอันนี้เบิร์ตลองปีแรก
เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มั่นใจตัวเอง ปีแรกได้เลย ได้เลยค่อนข้าง จะคุย ก็คือ52คนก็ตัดรอบแรกแข่งกัน3วันก็เหลือกับ12คนจาก52เหลือ12ค่ะแล้วก็รอบชิงเหลือแค่4คนโอ้โหแล้ว4คนนี่คือเขาจำกัดอายุไหมคะไม่จำกัดครับแล้ว4คนนี่คือใครบ้างอีก2คนมาจากฝรั่งเศสอีกคนหนึ่งเป็นคนนักกีฬาชาวตุรกีแต่ว่าอยู่ที่อเมริกาเติบโตที่อเมริกาแล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนไทยแล้วน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเราหรือเปล่ามีคนหนึ่งที่แก่กว่าแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นอายุประมาณนี้ไม่เกิน30รุ่นประมาณนี้แต่ก็จะมีคนที่แข่งถึงอายุ40-50ก็มีนะครับเพราะว่าต้องการได้แชมป์นี้ค่ะเพลงเขาบังคับไหมคะเพลงมีเพลงบังคับอยู่2เพลงครับแต่ละรอบก็จะมีเพลงบังคับแล้วก็รอบชิงเนี่ยจะเป็นเพลงเลือกซะส่วนใหญ่เล่นอะไรก็ได้เนี่ยเขาจัดโปรแกรมมาประมาณ30นาทีค่ะแล้วเบิร์ดเลือกเพลงอะไรคะเล่นเพลงคลาสสิกแล้วก็เพลงในยุคคลาสสิกต่างๆเช่นเพลงยุคโมเดิร์นยุคบาโรกก็จะเลือกให้มันหลากหลายสไตล์ครับคือจริงๆแล้วคนที่เล่นดนตรีคลาสสิกมันจะมีแบบแผนส่วนหนึ่งแต่ว่าก็สามารถจินตนาการแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองในนั้นด้วยใช่ไหมก็คือมีการตีความหมายเพลงหรือใส่อารมณ์เพลงเข้าไปเนี่ยพี่หนิงอยากจะถามเพราะว่ามีคนบอกว่าน้องเบิร์ดเนี่ยคือน้องเบิร์ดเป็นคนที่เล่นกีตาร์ด้วยการตีความหมายใหม่คืออะไรเราตีความยังไงอาจจะไม่ใหม่แต่ว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงเพราะว่าการเล่นดนตรีคลาสสิกอย่างบอกก่อนเราต้องยึดตามแผนมันเป็นคลาสสิกไม่ใช่แบบแจ๊สที่สามารถอิมพอไวส์ได้แต่อย่างไรก็ตามก็คือควรจะมีแบบว่าสไตล์ที่เป็นของตัวเองเอกลักษณ์นี่สำคัญมากสิ่งหนึ่งที่ทำให้เบิร์ดได้แชมป์มาอาจจะเป็นเรื่องของซาวด์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเราอะไรแบบนี้ครับค่ะฟังปุ๊บคือลายเซ็นของคนนี้เลยใช่ครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไปก๊อปปี้คนอื่นก็จะกลายเป็นเบอร์2อันนี้มันจะเป็นเอกชัยคนเดียวนี่คนเดียวในโลกหนึ่งเดียวในโลกค่ะอาจารย์ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ก็ดีหรือว่าใครๆที่อยู่รอบตัวเองเนี่ยค่ะให้คำแนะนำอะไรต่างๆมาเส้นทางเป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วความสำเร็จของเบิร์ดทุกวันนี้ถ้าไม่ได้อาจารย์ก็ไม่มาถึงวันนี้นะครับเพราะว่าเราได้บ่มเพาะจากการเรียนรู้ที่ถูกต้องอาจารย์ที่ดีจากดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยไม่ดลรวมถึงอาจารย์ที่เรียนที่ต่างประเทศได้ความรู้ต่างๆจนกลายเป็นเราทุกวันนี้เพราะว่ากว่าจะมาทุกวันนี้ได้เบิร์ดมีองค์ประกอบหลายอย่างมากที่ครอบครัวสำคัญมากครอบครัวให้กำลังใจอาจารย์แล้วก็ผู้สนับสนุนทางไทยเบเวอเรจของเบิร์ดเป็นสปอนเซอร์ซึ่งถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดก็ไม่มีวันนี้ครับเพราะมันองค์ประกอบเยอะมากนะคะกว่าจะปั้นคนให้เป็นระดับโลกแบบนี้ค่ะแล้วทีนี้ต่อไปสมมติอาจไม่ได้อัดแผ่นเสียง2แผ่นไปตระเวนคอนเสิร์ตทั่วโลกอันนี้แผนการชีวิตเป็นยังไงแล้วการเรียนปริญญาเอกจะทำไงครับตอนนี้ก็คืออาจจะมีกระทบการเรียนบ้าง เพราะต้องคุยทางมหาลัยว่าคอนเสิร์ต50กว่าคอนเสิร์ตทั้งปีมันเหนื่อยมากอาจจะทั้งปีจริงๆทั้งปีเลยก็ต้องดูว่าจะจัดเวลายังไงแต่ว่าสำคัญคือการทัวร์น่าจะสำคัญกว่าเพราะว่าโอกาสที่มาณตอนนี้คือมันเป็นเรียกได้ว่าเป็นความฝันสูงสุดของนักกีตาร์ทุกคนหรือว่านักดนตรีทุกคนที่ไม่มีโอกาสทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกเพราะงั้นก็ต้องไม่ปล่อยให้หลุดลอยแน่นอนต้องไปทัวร์ให้ได้ค่ะดูเหมือนว่าน้องเบิร์ตเดินตามความฝันอย่างมีแผนแล้วก็ค่อยๆมาอย่างถูกต้องอยู่ในระบบที่ถูกต้องแล้วก็บอกตอนต้นบอกพรสวรรค์ไม่ได้มีพลังมากกว่าความตั้งใจแล้วก็สิ่งที่ไขว่คว้าประสบการณ์มาโดยตลอดนะทีนี้สมมุติอีก5ปีข้างหน้าเบิร์ตจะทำอะไรต่อก็ฝันไว้ว่าอยากเป็นนักกีตาร์คลาสสิกระดับโลกอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ใกล้แล้วคือเป็นในระดับที่แบบว่าการแข่งขันเป็นที่1แล้วตอนนี้แล้วก็อยากสร้างผลงานไปเรื่อยๆมีแผ่นเสียง2แผ่นที่เป็นค่ายดังก็อยากมีเพิ่มมีคอนเสิร์ต50ก็อยากมีเป็น100คอนเสิร์ตได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วการอัดแผ่นที่เป็นเพลงของเราเนี่ยเราแต่งเองด้วยไม่ครับเป็นเพลงเป็นคอมโพเซอร์ของดนตรีคลาสสิกที่แต่งมาแล้วแบบมีหน้าที่เล่นบรรเลงถ่ายทอดออกมาในสไตล์ของเราแล้วก็จะเอาเพลงพระนิพนธ์ไปอัดด้วยในบางส่วนสุดยอดค่ะแล้วอยากจะบอกคนอื่นๆว่าความสำเร็จตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มาแบบโชคช่วยไม่ได้มาแบบง่ายๆเลยเนี่ยอยากจะบอกน้องๆคนรุ่นหลังยังไงบ้างคะอย่างเบิร์ตเองเบิร์ตคิดเสมอว่าคนไทยตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วเวลาเบิร์ตแข่งรายการใหญ่ๆอย่างเงี้ยเบิร์ตคาดหวังในสิ่งที่ตัวเองทำให้ดีที่สุดอาจจะฝันถึงรางวัลได้แต่ว่าเบิร์ตใส่ใจกับการซ้อมการปฏิบัติมากกว่าเพราะว่าบางคนใฝ่ฝันถึงรางวัลแต่ไม่ลงมือปฏิบัติในการซ้อมไม่มีความตั้งใจก็ไม่ได้เบิร์ตอยากให้ตั้งใจทำแล้วผลออกมาเป็นยังไงก็ว่าอีกอย่างถ้าเราตั้งใจทำเต็มที่แล้วค่ะฝันแล้วลงมือทำยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของดนตรีเป็นเรื่องของทักษะแบบนี้เนี่ยต้องอาศัยการปฏิบัติซ้ำๆซ้อมแล้วซ้อมอีกเบิร์ตเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ตั้งใจซ้อมมากพี่หนิงทราบต้องซ้อมเยอะมากๆเพราะว่าถ้าเบิร์ตไม่ได้ซ้อม2-3 วันก็กลายเป็นนักกีตาร์ธรรมดาทั่วไปเบิร์ตเป็นทุกวันนี้ได้เพราะว่าเบิร์ตซ้อมหนักมากครับค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะเบิร์ตสุดท้ายนะคะอยากจะให้คนพูดถึงเอกชัยเจรกุลยังไงอยากให้คนเขานิยามเรายังไงก็อยากให้นิยามเบิร์ตว่าเป็นนักกีตาร์คลาสสิกที่มีพรแสวงมากกว่าพรสวรรค์นะครับให้มองถึงความมุ่งมั่นของเบิร์ตที่เบิร์ตซ้อมหนักเบิร์ตทุ่มเทกับการแข่งขันมากกว่าที่ไปคาดผลถึงผลรางวัลนะครับก็คือเราซ้อมหนักไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ให้ทำเต็มที่ไว้ก่อนค่ะจิตวิญญาณหรือว่าหัวใจของนักกีตาร์คลาสสิกคืออะไรคะเบิร์ตคือการเล่นแล้วดึงคนฟังได้เพราะว่าการเล่นดนตรีแล้วถ้าคนฟังหรือว่ากรรมการไม่เข้าใจดนตรีของเราก็ไม่มีประโยชน์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจิตวิญญาณอยู่ในนั้นเต็มเปี่ยมเลยแต่ว่าจิตวิญญาณแล้วก็การที่แสดงออกมาแล้วก็ชักจูงใจให้คนเขาเคลิ้มหลงไหลแล้วก็ดื่มด่ำไปกับเสียงเพลงที่เราบรรเลงนั้นนะคะไม่ได้มาแบบอยู่ดีๆก็ทำได้แต่ว่าเขาผ่านการบ่มเพาะมาด้วยแบบแผนที่ถูกต้องผ่านการฝึกฝนวันแล้ววันเล่ามาเป็นเวลานับ10 ปีเขาถึงมีวันนี้นะคะดังนั้นอยากจะให้เบิร์ตนั้นเป็นหนึ่งในตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนรุ่นใหม่ไม่ว่าอยากจะเป็นนักกีตาร์คลาสสิกหรือเอาแนวความคิดแบบนี้แหละค่ะไปใช้กับการเดินตามความฝันอะไรก็ได้เช่นเดียวกันขอบคุณเบิร์ตมากนะคะขอบคุณมากค่ะและนี่ก็คือน้องเบิร์ตเอกชัยเจรกุลนักกีตาร์คลาสสิกคนไทยระดับโลกแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนแรกในเอเชียและในประเทศไทยที่ได้คว้ารางวัลที่ใหญ่ที่สุดในวงการกีตาร์คลาสสิกของโลกด้วยนะคะคืนนี้หวังว่าทุกท่านคงจะนอนหลับฝันดีแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะตื่นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นที่มีพลังกว่าเดิมนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะและนิทานกับสายสวรรค์อย่างยิ่งในคืนนี้นะคะแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่อยากจะหาความฝันและเดินตามความฝันเหมือนกับแขกรับเชิญของดิฉันในคืนนี้นะคะคุณเบิร์ตหรือว่าเอกชัยเจรกุลนะคะวันนี้ตอนนี้มานั่งสบายๆคุยกันได้แล้วนะคะน้องเบิร์ตคะเบิร์ตเนี่ยจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคะแนนเกียรตินิยมอันดับ1ด้านการแสดงเดี่ยวกีตาร์คลาสสิกจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลปริญญาโทด้านการแสดงเดี่ยวกีตาร์คลาสสิกที่ประเทศออสเตรียครับแล้วก็ได้ทุนปริญญาเอกด้วยใช่ครับค่ะแล้วตอนนี้ถึงไหนแล้วปริญญาเอกตอนนี้กำลังจะเริ่มเรียนปริญญาเอกครับเพราะว่าเพิ่งจบปริญญาโทจากประเทศออสเตรียที่เมืองซาลซบวร์กชื่อมหาลัยโมซาเทอุมซึ่งถือว่าเป็นเมืองดนตรีคลาสสิกเลยใช่สุดยอดครับเพิ่งกลับมาเมืองไทยได้ประมาณ2 เดือนค่ะแล้วก็จะมีแพลนไปเรียนปริญญาเอกต่อที่ซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะนี่คือเส้นทางของเด็กคนหนึ่งจากอุบลราชธานีใฝ่ฝันอยากเล่นกีตาร์คลาสสิกซึ่งถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปครั้งแรกเลยที่จับกีตาร์เนี่ยอายุกี่ขวบนะตอนนั้นประมาณ13 ขวบครับค่ะ13เนี่ยตอนนั้นคนเชื่อไหมว่าเราจะเอาดีทางด้านนี้แบบเอาจริงเอาจังขนาดนี้ตอนแรกจะบอกตรงๆว่าเราเล่นกีตาร์คลาสสิกเพื่อความเพลิดเพลินไม่ต้องการที่จะมาถึงจุดนี้หรือว่าเป็นนักดนตรีเลยครับเล่นเพราะว่าเราชอบเป็นความส่วนตัวอยู่แล้วจนเหมือนกับว่าโชคชะตาทำให้ชีวิตเรากลายมาเป็นถึงปัจจุบันนี้ได้ค่ะครับค่ะน้องเบิร์ตน่าจะเป็นคนที่เข้ามาเรียนอย่างจริงจังรุ่นแรกๆของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ด้วยไหมคะใช่ครับอาจจะเป็นรุ่นที่อาจจะเรียกว่ารุ่นแรกๆก็ได้แต่ว่าก่อนหน้าเบิร์ตก็จะมีรุ่นพี่หลายรุ่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นนักกีตาร์คลาสสิกคนแรกๆเหมือนกันที่มาจากอุบลราชธานีพูดง่ายๆมาจากต่างจังหวัดแล้วมาสนใจกีตาร์คลาสสิกอย่างจริงจังค่ะครับซึ่งมันทำให้หลายคนนะคะโอ้เป็นเด็กต่างจังหวัดเราไม่เหมือนเด็กกรุงเทพเขาเรานู่นนี่แล้วก็เรื่องของดนตรีคลาสสิกสมัยก่อนเนี่ยกับค่านิยมหรือทัศนคติของคนไทยเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องที่ต้องไฮโซต้องปีนบันไดฟังแล้วคนที่ไปเรียนเนี่ยก็ต้องเด็กบ้านนอกอย่างเราคงลำบากนิดนึงซึ่งจริงๆแล้วเบิร์ตเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยอย่างเบิร์ตเองเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนบ้านนอกพูดตรงๆคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นฐานะปานกลางแต่ก็ได้เรียนดนตรีคลาสสิกซึ่งถูกมองว่าเป็นดนตรีขั้นสูงซึ่งสมัยก่อนก็จริงนะครับเป็นดนตรีที่เขาเล่นกันในวังในราชวังราชวงศ์อะไรแบบนี้แต่ว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยดนตรีแบบนี้ก็คือหาได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับอย่างเริ่มเรียนที่โรงเรียนดนตรียามาฮ่าซึ่งจะกระจายทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็
จนถึงม.3 ก็ย้ายมาเรียนม.4 ที่กรุงเทพที่มหาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดลครับค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเส้นทางมาทางนี้โดยตลอดเลยแต่ก็เห็นว่าตอนแรกเนี่ยครอบครัวก็ไม่ได้เชียร์จะมาทางนี้ใช่ไหมใช่ครับตอนแรกพ่อแม่อยากให้เรียนอะไรคะเบิร์ตตอนแรกที่คุณพ่อแม่อยากให้เป็นแบบว่าในอาชีพคืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นักดนตรีถ้าพูดตรงๆจะเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนการเรียนดนตรีเนี่ยอาจจะมองว่าสำหรับลูกคนรวยที่อาจจะมีธุรกิจอยู่แล้วที่สามารถลูกเรียนอะไรก็ได้แล้วจบมาก็มีคืออาชีพที่2ใช่ครับคืองานอดิเรกก็พอคืออาชีพที่2ก็พอและแถมคือพี่หนิงก็จะอินมากเพราะเรียนนาฏศิลป์ใช่ไหมคะคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะมองว่าเรียนศิลปะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดนตรีนาฏศิลป์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเต้นกินรำกินไม่รอดหรอกอยู่ในสังคมไม่ได้คือคำนี้เองเนี่ยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของเบิร์ตแรงผลักดันที่จะพิสูจน์ว่าที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่จริงเพราะว่าถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เราทำแล้วเรามุ่งมั่นกับมันเชื่อว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกๆด้านนะครับในสิ่งที่ดีค่ะค่ะในครอบครัวน้องเบิร์ตมีพี่น้องกี่คนมีทั้งหมด3 คนครับผมเป็นคนสุดท้องค่ะแล้วพี่2 คนเรียนอะไรกันเรียนด้านอื่นหมดเลยอย่างพี่สาวคนโตเป็นนักกายภาพบำบัดแล้วก็พี่ชายคนกลางเป็นเรียนด้านธุรกิจครับเขาประหลาดใจกันไหมว่าน้องชายคนเล็กของบ้านเนี่ยมาเป็นนักกีตาร์คลาสสิกที่จริงเขาคุ้นเคยกับการที่มาเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ป .4 เล่นทรัมเป็ตในวงโยธวาทิตเป็นเด็กวงโยก็คือจะมีกิจกรรมตั้งแต่เด็กๆแต่อาจจะไม่คิดว่าวันหนึ่งน้องเล็กในบ้านจะกลายเป็นนักดนตรีซึ่งในครอบครัวไม่เคยมีใครเป็นนักดนตรีมาก่อนค่ะน้องเบิร์ตมีพื้นฐานจากการเล่นวงโยธวาทิตของโรงเรียนแล้วก็เรียนพิเศษโรงเรียนดนตรีเอกชนใช่ครับแล้วก็ผลักดันฝึกฝนตัวเองมาได้ขนาดนี้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปพื้นฐานเนี่ยก็มีเด็กๆหลายคนน่าจะมาเส้นทางนี้ได้เด็กวงโยมีเยอะแยะเลยนะคะแล้วเด็กที่เรียนดนตรีกับโรงเรียนเอกชนก็เยอะแยะเลยอะไรคือจุดต่างว่าเราจะค้นหาคนที่มีพรสวรรค์หรือว่าหาคนที่เอาจริงเอาจังและดึงขึ้นมาจึงโดดเด่นเหมือนเบิร์ตจุดต่างคืออะไรเบิร์ตว่าสิ่งว่าพรสวรรค์เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นคือถ้าน้องคนนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะเป็นจริงๆแล้วพัฒนาตัวเองเบิร์ตคิดว่าไม่ต้องขอพรสวรรค์สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นอย่างนั้นได้เพราะอย่างตัวเบิร์ตเองไม่มีพรสวรรค์ไม่มีความเป็นอัจฉริยะเลยเราสร้างมาด้วยความรู้จากอาจารย์ที่เขาสอนมาเราแล้วก็มาฝึกของเราเองตั้งใจซ้อมจนกลายเป็นถึงวันนี้ได้ครับค่ะในรุ่นราวคราวเดียวกันที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เรียนกีตาร์คลาสสิกกี่คนคะรุ่นเบิร์ตตอนนั้นน่าจะประมาณ10 กว่าคนเพราะว่าจะมีหลายเครื่องมือห้องเบิร์ตตอนนั้นมีประมาณ40 กว่าคนก็จะเรียนหลายๆเครื่องมือแต่กีตาร์ก็ประมาณ10 กว่าครับค่ะแล้วตอนที่เข้าไปเรียนมีรุ่นพี่คนไหนที่เป็นต้นแบบเราไหมมีหลายคนนะครับเพราะตอนแรกที่เราไปถือว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดมากๆไม่รู้เลยว่าวงการกีตาร์คลาสสิกในกรุงเทพเป็นยังไงจุดประสงค์หลักที่เราต้องการเข้ามาก็คือต้องมาหาประสบการณ์ก็เห็นรุ่นพี่หลายๆคนโอ้โหเล่นเก่งกันมากเลยแล้วอาจารย์ก็คือเก่งมากๆค่ะอาจารย์คนไทยหรือว่าต่างประเทศคนไทยครับตอนนั้นเรียนอาจารย์คนไทยครับถือว่าอาจารย์ที่ดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดลเนี่ยมีส่วนผลักดันให้เบิร์ตมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กต่างจังหวัดก็ได้ความรู้จากอาจารย์ที่สอนสถาบันเอกชนพอเข้ามาที่มหาลัยมหิดลเนี่ยจะเป็นด้านดนตรีโดยตรงและอาจารย์ที่มาสอนก็คือด้านดนตรีโดยตรงเลยเน้นด้านดนตรีทำให้พัฒนาค่อนข้างได้รวดเร็วมากนะเวลานั้นค่ะแล้วในรุ่นราวคราวเดียวกันมีใครบ้างที่ต่อยอดจบตรีแล้วจะโทแล้วจะเอกให้มันถึงที่สุดทางด้านนี้เลยมีสักกี่เปอร์เซ็นต์น่าจะพูดได้ประมาณเกิน 50% เหรอคะใช่ครับแต่ว่า 50% นั้นเขาอาจจะแตกแขนงเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นเขาเรียนดนตรีมาเป็นสายปฏิบัติเพอร์ฟอร์มอย่างเบิร์ตก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะไปเอาดีด้านเป็นธุรกิจดนตรีเป็นอาจารย์สอนดนตรีแต่ว่าถ้าพูดถึงเป็นนักเพอร์ฟอร์มนักเล่นอย่างเบิร์ตเนี่ยอาจจะมีในจำนวนที่ไม่มากแต่อย่างสถาบันที่เราเรียนเนี่ยคือสอนเพื่อแสดงสอนเพื่อเป็นศิลปินมากกว่าสอนที่จะไปทำอย่างอื่นใช่ไหมเขามีหลายแขนงด้วยครับมีบริหารจัดการด้วยใช่ครับเกี่ยวกับธุรกิจดนตรีเป็นนักประพันธ์เพลงทำส้มขึ้นดนตรีอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เรียนมาก็จะได้ครบวงจรแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครหยิบจับอะไรแล้วก็ไปที่สุดอันนั้นค่ะแล้วจริงๆแล้วเบิร์ตอยากเป็นอะไรระหว่างครูระหว่างศิลปินแล้วก็ไปทำธุรกิจดนตรีหลักๆแล้วเบิร์ตอยากเป็นนักเปอร์ฟอร์มคือเล่นแสดงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีที่สุดครับแต่ว่าองค์ประกอบของการเป็นนักดนตรีที่ดีแหละต้องถ่ายทอดให้นักเรียนได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมาคู่กับการเป็นครูแล้วก็การทำธุรกิจดนตรีเบิร์ตก็มีความสนใจอยู่เหมือนกันครับก็คือเราสามารถอยู่ในวงการแบบนี้ได้ในหลายๆแขนงครับในโดยรวมรอบตัวใช่ครับแต่หลักๆคือเป็นนักแสดงค่ะพี่หลิงเห็นน้องเบิร์ตเวลาที่อยู่ในวง
วงออร์เคสตราใหญ่ๆแล้วก็มีแต่ผู้ใหญ่หมดเลยอ่ะคือเห็นแล้วก็ตื่นเต้นแทนอ่ะอารมณ์นั้นมันเป็นยังไงครับเฟิร์สเล่าให้ฟังหน่อยอารมณ์นั้นแล้วบางทีแบบคือเราเป็นกีตาร์อยู่ตรงกลางวงอะค่ะแล้วผู้ใหญ่ก็ต้องแบบปรบมือให้เลยต่างๆเนี่ยคือเห็นเราตื่นเต้นนะคะความรู้สึกตัวเองเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าย้อนตอนนั้นมีโอกาสเล่นแข่งที่ประเทศอเมริกานะครับก็คือเป็นการแข่งขันเป็นกีตาร์คอนแชร์โตคือเล่นกับวงออร์เคสตราประมาณเกือบ100 คนข้างหลังเราแล้วมีคนดูประมาณ 3,000 คนซึ่งความตื่นเต้นเล่นต่อหน้าคนดูก็ตื่นเต้นแล้วนะครับแล้วต้องมาเล่นในวงร้องของนักดนตรีเก่งๆก็คือมีความกดดันแต่ว่าณตรงนั้นเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นโซโลอิสต์เราต้องมีความโชว์ความเป็นผู้นำของวงให้ได้ไม่ใช่คอนดักเตอร์แต่ว่าเป็นคนโซโล่และคนวงต้องตามเราอะไรอย่างนี้ครับสุดยอดมากเลยนะคะคือเคยได้ยินข้อคิดอันหนึ่งของคนที่เขาสอนเรื่องการเป็นผู้นำเขาบอกว่าคนที่จะเป็นผู้นำอ่ะเปรียบเทียบกับนักดนตรีในวงออร์เคสตราไม่ว่าคุณจะนั่งแถวไหนเล่นดนตรีเครื่องอะไรคุณสามารถเป็นผู้นำได้ด้วยตัวคุณเองจากเก้าอี้แถวที่คุณนั่งคือแบบโอ้โหนี่มันคือใช่เลยใช่ไหมใช่ครับอารมณ์ของนักกีตาร์หรือว่าบทบาทโดดเด่นของมือกีตาร์ในวงดนตรีคลาสสิกมันคือยังไงคะอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจจริงแล้วกีตาร์คลาสสิกเนี่ยไม่อยู่ในวงออร์เคสตรานะครับจะเล่นในฐานะที่เป็นนักโซโล่จะเล่นบางเพลงเท่านั้นที่ไปโซโล่ต่อหน้าวงแล้ววงเล่นประกอบแปลว่านั่นคือการพิเศษเท่านั้นใช่ครับปกติเราไม่ได้นั่งในวงอยู่แล้วใช่ครับอย่างไวโอลินหรือว่าเครื่องอื่นเขาจะอยู่ในวงประจำแล้วก็มีโซโล่บ้างแต่ว่ากีตาร์คือถ้าจะเล่นในวงคือเล่นโซโล่อย่างเดียวพิเศษมากๆใช่เพราะส่วนใหญ่หลักๆเราจะเล่นคนเดียวเป็นคอนเสิร์ตอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่สเปนเราเพิ่งได้แชมป์มาเมื่อประมาณปี 2011 ถ้าจะไม่ผิดที่ประเทศสเปนเมืองวาเลนเซียก็คือเล่นคอนเสิร์ตหลังจากชนะการแข่งขันแต่เป็นเดี่ยวไม่มีวงออร์เคสตราอะไรค่ะสุดยอดมากน้องเบิร์ตมีอย่างหนึ่งที่พี่ถิงเห็นอยู่ตลอดก็คือว่าการเลือกเพลงพระราชนิพนธ์เรียกว่าเชิญเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลงแทบจะทุกครั้งที่โชว์เลยนะคะมีแนวความคิดอะไรไหมเพราะว่าเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงเปลี่ยนชีวิตเบิร์ตก็เลยคิดว่าเราเป็นนักกีตาร์คลาสสิกคนไทยเพราะฉะนั้นเวลาเล่นมีโอกาสเล่นต่อหน้าคนไทยหรือว่าคนต่างชาติหรือว่าคอนเสิร์ตทุกครั้งเมื่อจะพยายามนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ไปเผยแพร่ให้คนต่างชาติได้รู้ถึงพระอัจฉริยภาพของในหลวงของเราค่ะจำได้ว่าชีวิตของเบิร์ตคือเพลงชะตาชีวิตเป็นคนพลิกชะตาชีวิตจริงๆครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นที่เรียนกีตาร์คลาสสิกเพราะว่าเพลงชะตาชีวิตจริงๆทำไมนะเล่าให้ฟังอีกครั้งคือบังเอิญวันหนึ่งประมาณตอนม.1 13 ปีครับก็คือเล่นได้ยินรุ่นพี่คนหนึ่งเล่นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงชะตาชีวิตของในหลวงของเราด้วยกีตาร์คลาสสิกก็เลยเป็นจุดพลิกผันสำคัญเลยว่าโอ้โหกีตาร์คลาสสิกเพราะมากแล้วยิ่งเราเล่นเพลงชะตาชีวิตอีกยิ่งเพราะไปใหญ่เลยค่ะนั่นก็เลยทำให้เขามีชะตาชีวิตที่เปลี่ยนไปหลังจากฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์ผ่านกีตาร์คลาสสิกในเพลงชะตาชีวิตนะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมานะคะยังมีเทคนิคเคล็ดลับอะไรต่างๆที่คนที่จะเดินตามฝันเหมือนกับเบิร์ตบ้างจะทำอย่างไรสักครู่ค่ะ